เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตรงนี้มันโหวโดดไปได้ไงคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้มันต้องขวางสิ่งกีดกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเท่านั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจะมารีวิวนี่ค่ะจากไซส์ช็อปอุ้ยกล่องเบาๆนะคะกล่องเบามากเลยดูของข้างในนะคะจ้าไม่มีอะไรอยู่เลยแค่อ้าวทำไมมันอยู่เนี่ย ก็เอาออกมาทดลองเล่นไงเอาออกมาอ่านคู่มือก่อนแหมทำเป็นตกใจอ่านคู่มือก่อนแล้วก็ดูว่าเล่นยังไงอันนี้ก็จะเป็นชื่อเกมว่าอะไรอ่ะเป็นภาษาจีนนะคะตั้งชื่อเองเลยอ่ะกระต่ายหนีหมาป่าละกัน กระต่ายมีหมาป่า ก็คือว่ามันจะมีกระต่ายให้3ตัว นี่ได้จืดเลือดสีขาวค่ะ ไม่เลือกไม่ได้มีเห็ดแล้วก็มีหมา คือก ติกา ทุคนจะได้ทุกตัวเหรอ ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันเป็นบอร์ดเกมเหมือนกับว่าให้แก้ไขโจทย์ เช่นด่านแรกเนี่ยเขาตั้งไว้อย่างนี้ว่าเอาเห็ดไว้ตรงนี้ เอากระต่ายไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้กระต่ายอะลงไปอยู่ในหลุมสีน้ำตาลเพื่อปลอดภัย เป็นเซฟโซนไม่ได้ กระต่ายจะเคลื่อนที่ได้ด้วยการจัมป์โอเวอร์คือกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางเท่านั้น อย่างเงี้ยมาข้างๆแบบนี้ไปไม่ได้ ต้องกระโดดเท่านั้น ข้าม1 หรือ 2 อันก็ได้อย่างอันเนี้ยก็ต้องทำอย่างนี้ มันก็ต้องแบบนี้ ตึ๊บตึ๊บถูกต้อง แต่ทีนี้ถ้ามันมีหมาป่าอยู่ในเกมด้วย หมาป่าจะเคลื่อนที่ได้อย่างนี้แค่นั้นเข้าใจป่ะกระต่ายสีเนี้ยต้องไปอยู่ในหลุมให้ได้จะทำยังไงบางทีกระต่ายที่อยู่ในหลุมอาจจะต้องยอมออกจากหลุมก่อน เพื่อที่ให้เพื่อนไปอยู่ในหลุมได้ด้วยถูกต้องค่ะแบบนี้แหละอันนี้เอาเลเวลต่อไปเลยนะอันนี้มันสตาร์เตอร์ง่ายๆ อ๋อนี่เลยในแบบอื่น จูเนียร์มาจูเนียร์เอาแบบมีหมาด้วยนะเร็วหมาป่านจะกินแล้วเร็วนี้ นี่เหรอคะ ทำยังไงคิด นี่ก่อนเลื่อนไปแบบนี้ไม่ได้คือ ได้นี่ไงแล้วก็โดดตึ๊บ ปึ๊บไม่ก่อนเลย มันมีง่ายไง แค่นี้อันนี้เป็นระดับจูเนียร์ เอาจูเนียร์อันสุดท้าย ทำมาสเตอร์ได้ไหม เอาอันนี้แล้วกันแบบ2ตัวไอ้นี่คือตัวเลขที่บอกว่าต้องมูฟกี่ทีเหรออันนี้บอก11ทีแรกๆมันจะน้อย นี่แบบนี้ ไหน มีแต่ละอยู่นี้ใช่ไหมคะ ๆ คือสามารถเลื่อนแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ แล้ว แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องกระโดดข้ามเครื่องสิ่งกีดขวางเร็วอย่าต้องให้ถึงมือแม่ แม่รู้หรอ ไม่รู้เด็กต้องลองดูหนาก็มีทางเดียวแหละต้องทำนั้นก่อนเสร็จแล้วแม่ว่าอาจจะต้องเคลื่อนไปก่อน ขึ้นอีกไม่ต้องกลับมา มันก็ไม่ได้ ลองดูโดดมาก่อนดิไม่ได้ เสร็จแล้วก็ ไม่ใช่มันไม่มี ใช่ไม่มีประโยชน์ไม่ได้กลับมาก่อนเฮ้ยไม่ได้อย่ากระโดดมั่วสิเอากลับมาก่อนหลังจากผ่านไปนานเราก็ได้โซลูชันแล้วค่ะ โดยชื่อเลย กระโดดกระต่ายให้เองมันเลื่อน กระต่ายเดือนมาขวาเสร็จแล้วก็เคลื่อนนี้ไป1เดี๋ยวไม่ต้องอย่างนี้เคลื่อนนี้มาตึ๊บเดี๋ยวไม่ต้องแบบนี้จึ๊บแล้วก็โดดตึ๊กมา ตึ๊บไปทางนู้น โหยากอ่ะ แล้วก็ถอยมาไปตรงนี้ถอยมาโดดมาตึ๊บ เย้ ยาก เกมนี้ยาก ถอยไป1เลยไปก่อนคันมุนไปให้เกี่ยวแรกนี่ ถอยไปเนาะ มีกระต่ายอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมีหมาป่า2 ตัวเห็ด3 อัน โดดไงดีคะ เลื่อนเห็ดแย่แล้ว มันต้องหาทางไปทางไหนแล้วกระโดดทำไมอยู่ตรงไหนนะคะไม่ยากหน้าถัดไปเล
เลยเอาหน้าถัดไปก็มาอันเมื่อกี้หรืออันเมื่อกี้มันยาก เอาเอ็กเปิดหน้าข้อหนึ่งเลยครับแม่ เปิดข้อหนึ่งแบบวิสาสตร์เลยนะ วิสาสตร์พ่อมดเนี่ยนะ วิสาสตร์หนูจะทำหรือให้แม่ทำ ด้วยกันพ่อแม่ลูกมา เป็นนัดเดี๋ยวมันต้องอาจจะต้อง มีหมาเคลื่อนให้เคลื่อนตัวเดียวเลย หมาเป็นนก หมาเนี่ยเอาไว้กระโดดโดยเฉพาะเลยใช่ไหม ใช่แล้วนะ ลงไม่ได้ตัวงละมันอาจจะต้องอ้อมโลกหรือยังไงอันเนี้ยมูฟ32 ครั้ง โอ้ ฮะ อันเมื่อกี้13 ครั้งยังคิดแทบจะหัวแตกอันนี้ต้องมูฟ32 ครั้ง นี่มีทางที่คนยังคิดออกไหมครับมันต้องใช้คอมพิวเตอร์คิดเลยนะ เดี๋ยว เอ้ยหยุด ครบแล้วค่ะ หรือโจทย์พวกนี้มันใช้คอมพิวเตอร์คิดนะครับมัน ใช่ ขออนุญาตนะ ผ่านไปนานมากนะคะ เรางงมากเราดูเฉลยแล้วกัน 55 เดี๋ยวแม่พูดแล้วพิมพ์กระโดดตามไปนะโอ้โหนี่มันเป็นแบบวิสาสตร์เลยต้องเป็นพ่อโมได้ถึงจะทำได้ โอ้โหดูเฉลยเด็ โอ้ แล้วดูอันนี้หลังๆ โอ้โหเป็นมูฟเล อ่ะ ย กระต่ายเทาขึ้น กระต่ายเท้าขึ้น 1 กระต่ายขาวขวา 1 ขวา 1 ต้องเอาหมาป่าขึ้นมาก่อนเลยค่ะอย่างนี้ขวา 1 กระต่ายเทาลง 1 กระต่ายขวา กระต่ายขาว เอ้ยกระต่ายขาวซ้าย 1โอ้โหมันยากมาก กระต่ายขาวขึ้น 1 ที โอเคได้นะ โอ้แล้ว กระต่ายน้ำตาลขวา 1 ที กระต่ายขาวลง โอ้โห มันไม่อ้อมทั่วบอร์ดเลยอะยากมาก มันต้องเป็นมัวๆไปเรื่อยๆนะมัน มันจำไม่ได้ไงสมมติว่าเรามาทางนี้ละไม่แล้วดูวิสาสตร์สุดท้ายเนี่ย ดูเฉลยมันนะคะ วิสาสตร์หน้าสุดท้ายเนี่ยป้าหนูเกือบเต็มหน้าโดดกันทั้งวันนะหายปวดหัวเลยอ่ะ บริหารสมองแรงเกินไปนะอย่างเงี้ย โอเคค่ะ พี่บายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์ แม้ว่ามันสนุกถ้าเราเอาเลเวลต้นๆออกเนอะ